大家好，今天我们要看一个非常重要的视频啊，这是关于泰国审计署大楼倒塌事件后续的这么一个采访，包括中铁时局的高层张传令在内接受了记者的这种质询，然后呢，因为这个事故目前来说是一个非常大的事故，导致上百人死亡，那么这里边呢有各种各样的问题，包括设计材料、施工等等监理那包括建设方就是中铁时局和意大利的这个泰国公司合起来要先行对遇难者进行赔付这么一个发布会，我们看看这个发布会的内容，然后再做评论。เดี๋ยวถ้าเผื่อว่ายังไงเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้มาดูในเรื่องของประเด็นการแถลงการติดตามกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับในกรณีที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องตอนนี้ต้องบอกว่ามีอีกหลายเรื่องหลายประเด็นที่เดี๋ยวเราจะต้องมารอติดตามกันสำหรับในเรื่องวันนี้เนี่ยนะครับด้านหลังนี่เรามีใครบ้างหนึ่งในผู้ที่จะได้มาร่วมในการแถลงในวันนี้เนี่ยเอาจากทางซ้ายก่อนทางซ้ายเลยเนี่ยนะครับคือจะเป็นทางด้านของนายสุภมิตรวัฒนพกุลท่านต่อมาเนี่ยจะเป็นนายชางจวนหลิงซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีประเด็นด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้นอมินีที่เป็นคนไทยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้มีประเด็นเพิ่มเติมกันที่ทางด้านของนายอาจจะคุ้นชินกับชื่อของชวนหลิงจางมากกว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาออกมาแล้วก็บอกว่ามีการปฏิเสธในทุกข้อหาในเรื่องของคดีที่เป็นนอมินีที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอในเรื่องของประเด็นการแถลงสำหรับทางเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าตามเวลานัดหมายเนี่ยอยู่ตรงช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาก็จะถึงในห่วงระยะเวลาการนัดหมายในการแถลงกันสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้จะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวที่เล่าให้ฟังแบบนี้ต้องบอกว่าที่สภาทนายความเนี่ยนะครับวันนี้เลยเนี่ยมีการจัดการแถลงเรื่องของการมอบเงินเยียวยาที่มาจากการเจรจากับผู้แทนกิจการร่วมค้าบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์10แล้วก็บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับจะเป็นการเยียวยาให้กับญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุดแรกเนี่ยจำนวน21รายก็จะประกอบด้วยทายาทของผู้เสียชีวิตในจำนวน12รายแล้วก็ทายาทของผู้บาดเจ็บจำนวน9รายกรณีของผู้เสียชีวิตคร่าวๆก่อนนะจะได้รับเงินเยียวยาในรายละ1 ล้านบาทในกรณีของผู้บาดเจ็บเนี่ยจะได้รับการเยียวยารายละ 200,000 บาทโดยการช่วยเหลือในครั้งนี้จะไม่มีผลผูกพันทางคดีครับหลังจากนี้หากผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่พอใจยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในชั้นศาลได้อีกตรงนี้จะเป็นการยินดีที่จะจ่ายของบริษัทผู้ร่วมก่อสร้างตอนนี้ต้องบอกว่าทราบว่ามีผู้เสียชีวิตในประมาณ103 รายนะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ9 คนซึ่งผู้บาดเจ็บทั้ง9 คนเนี่ยก็จะมารับเงินเยียวยาด้วยตนเองด้วยนะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวจะมีทางด้านของท่านทวีสอดส่องเลยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมาเป็นประธานภายในงานแห่งนี้ด้วยผู้เสียหายเนี่ยทางด้านของสภาทนายความก็จะมีมาตรการในเรื่องของการเจรจาเยียวยาให้ได้ครบในเรื่องของการช่วยเหลือในทุกรายต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ระบุว่าสำหรับในส่วนของการติดตามในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะตอนนี้ตามเวลานัดหมายต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับก็จะเริ่มในเรื่องของประเด็นการแถลงกันวันนี้เลยต้องบอกว่าสำหรับในเรื่องของการจ่ายเงินการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายเนี่ยนะครับมีหลายๆท่านที่มาเป็นสักขีพยานแล้วก็มีหลายๆท่านที่เข้ามาร่วมในการแถลงในวันนี้ด้วยเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปให้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตามที่ก่อนหน้านี้ที่ทางด้านของกิจการร่วมค้า ITD CREC เนี่ยซึ่งบริษัทนี้ก็จะประกอบไปด้วยขออภัยซึ่งกิจการร่วมค้านี้ก็จะประกอบไปด้วยทางด้านของบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์10ประเทศไทยจำกัดมีการประสานงานมายังทางด้านของกระทรวงยุติธรรมครับแล้วก็ทางด้านของสภาทนายความถึงในเรื่องของความประสงค์ของกิจการร่วมค้า ITD CREC ที่ต้องการให้มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเบื้องต้นให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับอย่างที่ท่านที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผลสรุปในเรื่องของสาเหตุการพังถล่มของอาคารที่ทำการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ในอย่างเป็นทางการจากทางด้านของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางด้านของคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยขอให้สภาทนายความนะฮะแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นคนกลางร่วมกันพิจารณาหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของกิจการร่วมค้า ITD CREC ให้กับผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งทางด้านของสภาทนายความเนี่ยก็ได้มีคำสั่งให้ออกในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาการจ่ายเงินแก่ผู้เสียหายกรณีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากสภาทนายความกรมสอบสวนคดีพิเศษกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กิจการร่วมค้า ITD-CREC โดยคณะกรรมการพิจารณาการจ่ายเงินแก่ผู้เสียหายก็ได้เร่งพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครับให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในล็อตแรกนี้จำนวนทั้งสิ้น21รายประกอบไปด้วยผู้เสียชีวิตใน12รายครับแล้วก็เป็นตัวแทนนะครับทายาทผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกโดยที่จะได้รับเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเนี่ยรายละ1 ล้านบาทรวมทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ9รายเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในด้านของมนุษยธรรมอีกรายละ200,000 บาทสำหรับบุคคลที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรายอื่นๆที่จะประสงค์เข้าขอรับเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอันนี้ก็สามารถที่จะแสดงความจำนงแล้วก็ดำเนินการจัดส่งเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยมาที่สภาทนายความได้นะครับเพื่อที่จะให้คณะกรรมการพิจารณาในการจ่ายเงินแก่ผู้เสียหายจะได้มีการเร่งพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้อย่างถูกต้องต่อไปเลยนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทางด้านของทางสภาทนายความได้โดยตรงเลยคุณผู้ชมสำหรับในประเด็นที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตรงจุดที่ทางสตงเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าสำหรับในส่วนบรรยากาศที่ตรงช่วงที่สตงเนี่ยนะครับเรายังติดตามกันอยู่เพิ่มเติมนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการติดตามในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมว่ามีสัญญาณภาพตรงช่วงบริเวณที่เป็นมุมของทางฝั่งผู้เสียหายที่มาด้วยเหมือนกันในวันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวสามารถที่จะสลับภาพทางทีมงานเบื้องหลังสามารถที่จะสลับภาพให้คุณผู้ชมได้ติดตามในบรรยากาศเพิ่มเติมกันได้นะครับเพราะมันจะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่จะให้เห็นทางด้านของผู้เสียหายที่มารอมาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในประเด็นวันนี้เลยเนี่ยทางด้านของสตงเองเนี่ยก็ยังมีบรรยากาศแล้วก็มีเรื่องของความคืบหน้าเพิ่มเติมตามกำหนดเนี่ยนะคุณผู้ชมตามกำหนดเนี่ยต้องบอกว่ายังมีในเรื่องของการคืนพื้นที่ซึ่งในการคืนพื้นที่เนี่ยการคืนพื้นที่เนี่ยครับตามกำหนดเลยเนี่ยเขาบอกว่าจะคืนตรงช่วงวันที่10ก็คือน่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีคุณผู้ชมว่าสำหรับในส่วนของการคืนพื้นที่เนี่ยในวันพรุ่งนี้จะเป็นไปตามกำหนดการหรือไม่ยังไงนะครับนี่เป็นชุดแรกก่อนเนาะจริงๆเนี่ยจะเขียนเดี๋ยวนะตอนนี้มีหลายท่านถามถึงเรื่องของ QR ตอนนี้ต้องอยากให้แนะนำถ้าจะรอ QR เรื่องของการร่วมสนุกนะครับที่แนะนำอย่างนี้ว่าลองติดตามทางรายการหลักก่อนเนาะเพราะว่าตัวนี้เลยอาจจะขรุขระนิดนึงเรื่องของการส่ง QR มาร่วมสนุกนะครับการสแกน QR ร่วมสนุกกันเนี่ยรายการหลักติดตามรายการหลักก็คือทางด้านของรายการข่าวเช้าข่าวเที่ยงไทยรัฐนิวส์โชว์รวมถึงรายการอื่นตลอดข่าวนะครับแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่มันมีรายการพิเศษอาจจะขรุขระนิดนึงนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมตรงนี้ด้วยนิดนึงก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอสลับกลับเข้ามาเป็นบรรยากาศของรายการตามปกติแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะร่วมลุ้นในเรื่องของ QR code ได้นะครับในการร่วมลุ้นสนุกกันกับ11 ปีไทยรัฐของเราเนี่ยนะฮะคุณ FBI ไม่เป็นไรเข้าใจเราเข้าใจกันได้นะครับแต่ว่าในส่วนของการที่จะมาขึ้น QR ให้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันในรายการทางออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับเพราะว่าสำหรับในเรื่องของจังหวะในการขึ้นเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับเอาไปว่าเดี๋ยวรอลุ้นในรายการหลักก็แล้วกันนะครับสวัสดีคุณลูกเจนนี่ด้วยนะครับสวัสดีทางด้านของคุณพี่วีจาด้วยนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะตอนนี้คือเราเจาะบรรยากาศคู่สดๆให้ได้ชมกันในทั้ง2มุมนะครับคือมุมหนึ่งเนี่ยจะเป็นมุมที่เรากำลังรอในพาร์ทของการแถลงของทางเจ้าหน้าที่อยู่ส่วนอีกมุมหนึ่งจะเป็นอีกมุมที่สามารถที่จะเห็นทางด้านของผู้เสียหายที่มาร่วมในการแถลงในวันนี้รวมถึงเรื่องของการรับการเยียวยาในวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับสำหรับในประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยยังต้องมีการติดตามเพิ่มเติมกันต่อว่าสำหรับในมุมของการที่จะมีการคืนพื้นที่จะเป็นยังไงแล้วก็จะมีการแถลงที่ไหนช่วงไหนยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะเดี๋ยวนะที่จะได้อย่างที่นันที่บอกว่าเราจะติดตามกันจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องราวนี้ไม่ว่าจะสิ้นสุดในทางของการค้นหาผู้สูญหายเจอทั้งหมดหรือว่าอย่างที่นันที่บอกไปตั้งแต่แรกนะหรือว่าทางด้านของการเสร็จสิ้นภารกิจใดๆก็ตามสัญญาว่าเราจะติดตามวันจนกระทั่งถึงจุดสิ้นสุดของภารกิจนี้หรือจนกว่าจะถึงที่สุดในทางใดทางหนึ่งนะครับต้องบอกว่าสำหรับในส่วนของทางผู้เสียหายที่มาอยู่ในการรอรับการเยียวยาในวันนี้รวมถึงเข้ามาร่วมแถลงกันในวันนี้เนี่ยมีตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชมเราก็อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นก่อนนะเบื้องต้นเนี่ยในการเยียวยาในวันนี้เนี่ยถ้าเป็นทายาทของผู้เสียชีวิตก็จะได้รับรายละ1 ล้านบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็จะได้รับการเยียวยาในรายละ 200,000 บาทในเบื้องต้นถ้าเผื่อว่าไม่ได้มีผลผูกพันทางคดีนะครับแต่ถ้าเผื่อว่ายังไม่โอเคนะครับทางด้านของทางผู้เสียหายยังไม่โอเคกับการเยียวยากับยอดตัวเลขตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะยื่นฟ้องศาลต่อได้นะครับแต่ว่าวันนี้มันเป็นเรื่องของการเยียวยาทางด้านของมนุษยธรรมด้วยนะครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณคำเพียงนะครับแล้วก็คุณมูซี่ด้วยนะครับสวัสดีครับที่ส่งข้อความทักทายกันเข้ามาทางด้านของในหลายๆแพลตฟอร์มที่เราออนไลน์พร้อมๆกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับคุณชิวด้วยนะครับแล้วก็คุณเปาโลนะครับคุณเปาโลบอกว่าเอ๊ะทำไมสตง.ไม่เห็นเอาผิดบริษัทพวกนี้เลยทางอิตาเลียนไทยเองก็ควรสั่งห้ามประมูลงานทุกชนิดแล้วของทางภาครัฐนะครับนี่ก็เป็นในความคิดเห็นนะครับที่หลายๆท่านก็ส่งกันเข้ามานะครับเป็นเสียงสะท้อนของประชาชนก็แล้วกันนะครับที่หลายๆคนก็มองถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับคุณเจนสวัสดีด้วยนะครับวันนี้มาทักทายกันทาง Facebook นะสวัสดีด้วยนะครับคุณธีรศักดิ์นะครับบอกว่าต้องมีผู้ที่รับผิดชอบเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับทำให้ระบบคุณภาพของงานวิศวกรรมไทยและอื่นๆเนี่ยเสียหายหมดเลยไม่ใช่เหตุสุดวิสัยหรือภัยพิบัติแล้วก็มองว่าทางข้าราชการก็ควรโดนคดีนี้ด้วยนะครับขอให้เวรกรรมมีจริงนะครับคุณณภานะครับทักทายกันเข้ามาสวัสดีด้วยครับคุณนัทธานนะครับพูดถึงเรื่องของเสือดำเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ก็มันก็มีความเกี่ยวข้องกับทางอิตาเลียนไทยเนาะ
แล้วก็ทางคุณจักรินเนี่ยนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าพอเกี่ยวข้องกับทางบริษัทเตลิงไทยเนี่ยอันนี้อดปฏิเสธไม่ได้จริงว่าภาพพจน์ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องมันก็มีคนที่นึกไปถึงเรื่องของเสือดำด้วยนะครับคุณณภัสสรทักทายทีมข่าวเข้ามาลินเริ่มพันกันขออภัยคุณณภัสสรนะครับทักทายทีมข่าวเข้ามาแล้วก็บอกว่าส่งกำลังใจเข้ามานะครับเดินทางปลอดภัยนะครับเช่นเดียวกันนะครับคุณณภัสสรเหมือนกันนะเดินทางปลอดภัยในทุกการเดินทางเลยวันนี้ใครที่ได้หยุดได้พัก1 วันจะได้ควงไปถึงวันจันทร์นะฮะก็เอาไปว่าเดินทางไปพักผ่อนหรือเดินทางไปที่ไหนยังไงก็เดินทางด้วยความปลอดภัยระมัดระวังทุกการเดินทางนะครับเป็นห่วงทุกท่านเลยนะฮะทางเชื่อมไปตรงที่ว่ามันเป็นวงกลมอะครับโซน B ครับโซนด้านหน้าที่เป็นทางเชื่อมครับไม่ครับผมไม่ได้ค้างอยู่ในตัวอาคารคือตัวชั้น3มันจะมีชั้นบนอีกใช่ไหมครับแล้วมันก็ทับผมลงมาอีกทีนึงตอนที่ว่าตึกถล่มครับแล้วที่นี้ก็มีชาวพม่าไปช่วยออกมาครับก็มีโครงสร้างอยู่แล้วก็ทับช่วงท้ายทอยครับแล้วก็ขาก็มีท้ายทอยแล้วก็ขาครับคือไม่ผมสลบไปแล้วครับตอนนั้นครับมีชาวพม่าครับที่ไม่ครับคนที่รอดออกมาจากในตึกครับเขาก็เลยช่วยผมออกมาด้านนอกแล้วนำส่งโรงพยาบาลครับครับใช่ครับครับ1 ใน 9ครับ3 วันครับก็มีของการจอมพลังครับแล้วก็ของมูลนิธิปอเต็กตึงครับแล้วก็ของกทมได้แล้วครับกทมครับก็ให้4,000ครับก็ให้ 4,000ครับค่าผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีของไซน่าครับได้10,000ครับเขาเขียนว่าไชน่านอร์เวย์ครับเขาให้ที่ไซงานครับเขานัดครับซึ่งผู้ร่วมแถลงข่าวคร่าวๆนะครับก็มีได้200,000ครับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านสุนทรพยัคฆ์ตอนที่วินาทีที่มันถล่มลงมาครับตอนนั้นเลยคงไม่ต้องถามว่าความรู้สึกคืออะไรนะแต่ว่าในภาพความคิดตอนนั้นเนี่ยเราคิดอะไรอยู่คือผมก็คิดอะไรไม่ออกครับพอดีว่าผมได้ยินเสียงแตกจากด้านบนมันเหมือนว่าคล้ายๆของตกครับแล้วทีนี้ผมก็อยู่บันไดอีกทีนึงเพราะว่าผมต้องขึ้นไปทำท่อแล้วก็ร้อยสายครับแล้วก็สักพักหนึ่งมันได้ยินเสียงแล้วมันก็บันไดมันสั่นครับสั่นไปสั่นมาแล้วผมก็โดดลงมาผมอยู่ชั้น6ครับมี11 คนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพอดีว่าก็ผมบอกน้องอีกคนนึงบอกว่าบอกให้วิ่งแผ่นดินไหวแล้วผมก็ตะโกนดังมากเลยบอกว่าแผ่นดินไหวผมก็วิ่งลงเลยครับตอนนั้นเป็นช่วงพักเที่ยงด้วยไหมไม่ครับบ่ายโมงแล้วครับคือพักเที่ยงก็ตามเวลาเลยครับตามเวลาครับตรงที่เขาวิ่งหนีกันไปเนี่ยคือจะวิ่งไปทางบันไดหนีไฟหรือวิ่งไปทางฝั่งนี้คือยังไงไปทางบันไดหนีไฟครับส่วนมากครับถ้าจะไปลิฟต์ที่เขาขึ้นลงที่ว่าเขาแต่ว่าสำรองเนี่ยก็คงไม่ทัน
ครับส่วนมากเขาจะหน้าเขาไม่วิ่งข้างมันได้มีไฟเยอะสุดตอนรู้สึกตัวครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าใครที่เข้ามาช่วยเหลือก็ผมไม่รู้สึกแล้วครับเพราะว่าผมก็ห่วงคนน้องข้างหลังเพราะว่าผมไม่เห็นใครไงครับผมหันกลับไปก็ประตูมันบี้ลงแล้วแต่ว่าตึกยังไม่ได้ถล่มนะครับไอประตูที่ผมวิ่งมามันบี้ลงอย่างเงี้ยครับชั้น3แล้วทีนี้ผมก็หันขึ้นไปแล้วก็ตึกมันก็บุ้มลงมาแล้วเสี้ยววินาทีก็พริบตาผมก็ไม่คิดนะครับเพราะว่าหลังจากตึกมันบุ้มแล้วมันฝุ่นมันก็ตลบใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้สึกตัวแล้วหลังจากนั้นว่าหลับไปตอนนั้นนานแค่ไหนก็เขาบอกว่าประมาณ10 ถึง 20 นาทีได้ครับเพราะว่าผมก็ฟื้นขึ้นมาแล้วทีนี้ผมก็ไม่เจอใครอีกช่วงนั้นผมก็ช็อกเพราะว่าผมก็ห่วงทุกคนว่าผมไม่เห็นใครผมก็ช็อกไปอีกทีนึงครับแล้วทีนี้ก็ผมหายใจไม่ออกหลังเพราะว่าฝุ่นมันเข้าครับทั้งช็อกด้วยแล้วก็เขาก็นำส่งโรงพยาบาลครับไปที่โรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลพญาไทครับเป็นทางปลอดครับเป็นทางปลอดครับอยากฝากอะไรถึงใครไหมก็ทั้งคนที่อาจจะต้องมารับผิดชอบเรากับทั้งคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันก็ไม่มีแล้วครับครับใช่ครับครับได้รับแล้วครับโหคุณผู้ชมนี่เป็นอีก1 ผู้ที่1 ใน 9ของผู้รอดชีวิตออกมานะครับซึ่งอาการบาดเจ็บของทางคุณนี้ก็คือมีอาการบาดเจ็บทางตรงช่วงท้ายทอยกับขาที่มีโครงสร้างอาคารทับอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับอีกครู่หนึ่งเดี๋ยวน่าจะได้เข้าสู่ในเรื่องของประเด็นการแถลงกันเพราะว่าตอนนี้ก็ทางพิธีกรเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีการอธิบายแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็จะมีการเยียวยาหรือว่าก็จะมีการช่วยเหลือในมาตรการแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาสลับดูบรรยากาศ2 ฝั่งนะครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามุมนึงเนี่ยจะเป็นมุมทางด้านของผู้เสียหายที่ตอนนี้เราเจาะบรรยากาศคู่กันอยู่ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศคู่กันไปเลยนะครับว่าทางผู้เสียหายเองตอนนี้เนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเดี๋ยวจะได้มาติดตามในประเด็นก่อนตรงนี้กันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับอย่างไหนไม่ต้องทำงานไม่ต้องเอานี่ก็ได้พี่เอาหน้าก็ได้ย้ายง่ายกว่าย้ายง่ายกว่าจะไปรับ15 ครับไม่ขอได้เลยเพราะมันมีวันนี้มาแล้วเราจะจากอุบลหรืออะไรก็อยู่เคยมาแล้ว3 รอบมาขอทนายไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งอันเลยคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับยังไงก็อยากจะให้ติดตามเพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากมีประเด็นเรื่องนี้แล้วเนี่ยเรายังคงติดตามกันในหลายๆเรื่องราวนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านของทางไทยรัฐแฟร์ด้วยที่ตอนนี้เราก็มีการติดตามแล้วก็มีเรื่องของบรรยากาศเพิ่มเติมมาจนถึงวันที่11เลยนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับแล้วก็ทางด้านของสเปลรังสิตไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมกันได้นะครับเพราะว่าทางพี่ๆผู้ประกาศแล้วก็พี่ๆพิธีกรของทางไทยรัฐเนี่ยก็ผนึกกำลังกันนะครับแล้วก็ออกไปพบปะนะครับรวมถึงมีร้านอาหารอร่อยๆนะครับไปให้คุณผู้ชมได้ติดตามได้ไปเลือกชิมกันรวมถึงใครที่เป็นสายมูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าศรีปทุมมานะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็ทางด้านขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็อีกหลายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำมาสายกินสายมูสายเที่ยวอย่างคอนเซปต์ของงานเลยไปชมกันได้นะครับกับงานไทยรัฐแฟร์นะครับแล้วก็รวมถึงหลายๆท่านที่ถามถึงเรื่อง QR code เข้ามาในการร่วมสนุกนะต้องบอกว่าอาจจะต้องให้ติดตามกันในรายการหลัก
นะครับก็คือทางด้านของข่าวเช้าข่าวเที่ยงไทยรัฐนิวส์โชว์ข่าวเย็นแต่ว่าวันนี้อาจจะคลุกคลักนิดนึงเพราะว่ามีรายการพิเศษขั้นมานะครับก่อนนั้นในรายการอื่นๆยังสามารถที่จะร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมสนุกกันกับการติดตาม QR โค้ดร่วมสนุกร่วมลุ้นทองกันกับทางไทยรัฐของเรานะครับคุณผู้ชมครับคุณณัฐิดาสวัสดีด้วยนะครับแล้วก็คุณเรนโบว์นะบอกว่าแหมเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมที่บอกว่าทางทีวีกำลังกินเกี๊ยวซ่าเลยทีเดียวเชียวนะฮะคุณลูกเจนนี่บอกว่าจะคืนนะใช่แล้วมีการช่วยเหลือออกมาหมดแล้วอย่างนั้นเหรอคืออย่างนี้ตอนนี้มันมีกระแสนะฮะมี2 กระแสคือทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็คือยอดตัวเลขที่มันสรุปออกมาเนี่ยยังมีตัวเลขคงค้างอยู่แต่ว่าตัวเลขคงค้างอันเนี้ยที่เป็นผู้ที่ยังติดตามที่ยังต้องค้นหาเป้าหมายกันอยู่เนี่ยไอ้ยอดตัวเลขตัวนี้อาจจะเป็นในส่วนที่เขายังไม่ได้มีการสรุปออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่หน้างานเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าในซากเนี่ยไม่มีแล้วนะไม่มีในส่วนของผู้ที่สูญหายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอในเรื่องของการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งคาดว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่10 พฤษภาคมเนี่ยนะครับจะมีประเด็นของการแถลงคืนพื้นที่ของทางกองทมเนี่ยเขาจะคืนพื้นที่ให้ทางสตงนะครับเพราะว่าก็ในเรื่องของการปฏิบัติการทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเสร็จสิ้นละนะครับคุณหมูบินบอกว่ามีเงินมาจ่ายเยียวยาแล้วเรื่องของค่าจ้างค่าแรงเป็นยังไงทำงานยังไงไม่ได้รับเงินอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่เดี๋ยวต้องมาติดตามเพิ่มเติมว่าสำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะเมื่อวานในฐานะของช่างเบิร์ดเองเนี่ยเขาก็ไปที่สตงตึกเก่านะครับเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือถึงทางด้านของท่านผู้ว่าเขานะว่าให้ช่วยเร่งรัดในเรื่องนี้หน่อยนะครับเมื่อวานนี้ตอนที่เขาไปนะตอนที่เขาไปที่จุดเป็นในเรื่องของประเด็นการแถลงนะครับทดสอบค่ะเดี๋ยวนะคะญาติทั้ง12 คนนะคะเดี๋ยวให้มาทางนี้นะคะเพราะว่าพอท่านรัฐมนตรีมาถึงเนี่ยก็จะจัดลำดับคิวนะคะเดี๋ยวทางในความเรื่องของเรื่องจะเป็นความสะดวกให้ท่านนะคะเดี๋ยวก็จะหาชื่อทีละคนเกสรนะคะเดี๋ยวจะคือตอนนี้กำลังมีการประกาศเรียกทางด้านของผู้เสียหายเนี่ยให้เข้าตามคิวนะครับในการรับการเยียวยานะครับทีนี้ถามว่าในเรื่องของประเด็นการเตรียมรับมือของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคตเนี่ยมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมบ้างเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทางด้านของทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางกรมทรัพย์นะครับกรมทรัพยากรธรณีแล้วก็ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการหารือถึงมาตรการการรับมือแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กับอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของทางนางสาวทวิดากมลเวชครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมีประเด็นของการเข้าร่วมการหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเตรียมความพร้อมของมาตรการการรับมือเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้เขาไปที่กรมทรัพยากรธรณีกันมีทางด้านของคุณพิชิตสมบัติมากครับอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยมาเป็นประธานในการประชุมซึ่งทางคุณพิชิตเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นข้อดีแล้วก็เป็นวันสำคัญนะที่อยากจะมาหารือในเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งก่อนหน้านี้สถานการณ์แผ่นดินไหวในปกติแล้วเนี่ยไม่ได้ค่อยได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากนักนะครับแต่ว่าทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุในไทย
ทำให้อาคารของสตงเนี่ยถล่มลงมาเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยก็เลยเกิดความวิตกกังวลก็เลยมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาหารือร่วมกันเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็เกิดขึ้นแทบทุกวันทีนี้ทางด้านของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทางนายปรพลอดิเรกสารเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีการเชิญดร.คิดมิยาโมโตะวิศวกรโครงสร้างชาวญี่ปุ่นอเมริกันซึ่งเป็นคนก่อตั้งและเป็น CEO ของมิยาโมโตะอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งเป็นองค์กรวิศวกรรมโครงสร้างระดับโลกครับแล้วก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านของความปลอดภัยแผ่นดินไหวมาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของแผ่นดินไหวกันเดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยวนัทจะค่อยๆเล่าให้ฟังต่อนะสักครู่หนึ่งนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะขอเข้าสู่ในช่วงของการแถลงกันเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมนะครับว่าในประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวยังไงแล้วก็มีในเรื่องของประเด็นการเยียวยายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวได้ขอติดไมค์สักครู่หนึ่งคุณผู้ชมอย่างนั้นเลยไหมกูไม่รู้เว้ยถูกต้องเลยก็กราบเรียนท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพลตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับท่านก็เดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันแถลงข่าวซึ่งวันนี้เราจะมีพิธีแถลงข่าวเยียวยาเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุตึกสตง.ถล่มนะครับซึ่งก็เป็นหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมเองนะครับกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับแล้วก็รวมถึงสภาทนายความนะครับซึ่งเป็นตัวกลางหลักในการที่จะประสานเพื่อจะให้เกิดการเยียวยาในวันนี้นะครับก็ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีขอเรียนเชิญท่านสุนทรพยัคฆ์นะครับซึ่งเป็นเลขาธิการสภาทนายความกล่าวเบื้องต้นนะครับก็เรียนเชิญครับครับเราพนักท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับวันนี้ท่านมาให้กำลังใจครับทำให้กำลังใจพี่น้องที่ญาติผู้เสียชีวิตและก็ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็เบื้องต้นขอกล่าวฮัลโหลครับก็ขอต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก่อนอื่นกับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะว่าที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับขอเริ่มต้นจากขวามือก่อนเลยครับท่านครับเชิญฮะแนะนำตัวเลยครับท่านสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมสุภมิตรนะครับผู้แทนจากบริษัท China Railway ในประเทศไทยครับขออนุญาตพูดแทนคุณจางนะครับ เป็นภาษาไทยครับคุณจางชวนหลิงนะครับกรรมการของบริษัทChina Railway ประเทศไทยครับเชิญท่านผมเกรียงศักดิ์ กวัฒนานะครับเป็นรองประธานบริหารอาวุโสบริษัทอิตาเลียนไทยครับ
พันตำรวจโทอมรหงศรีทองครับผู้แทนกรมสอบสวนคดีพิเศษครับดวงดาวเกียรติพิสารสกุลค่ะรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะเชิญจัดครับกับผมสงครามสกุลครามครับอุปนายกสภาทนายความครับสวัสดีครับผมสุชาติชมคุณครับอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษครับสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมาลินีวชราสินนะคะเป็นกรรมการและเลขานุการพิจารณาการจ่ายเงินแก่ผู้เสียหายค่ะสวัสดีครับผมพิรัตน์ประภาพิวัฒชัยครับเป็นกรรมการพิจารณาเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายแล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความครับครับสภาได้ยินไหมครับโอเคครับตามที่สภาทนายความนะครับได้ประสานความร่วมมือกับกรมคุ้มครองนะครับแล้วก็บริษัทร่วมค้านะครับเพื่อที่จะเยียวยาพี่น้องที่ได้ประสบภัยเหตุการณ์ตม.ถล่ม28ได้ยินนะครับครับก็จากการประสานงานครับขอประทานโทษนะฮะจากการที่สภาทนายความนะครับได้ประสานความร่วมมือกับกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับและบริษัทร่วมค้านะครับเพื่อที่จะเยียวยาพี่น้องที่ได้รับความเสียหายนะครับเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับกรณีตึกสทง.ถล่มเมื่อวันที่28มีนาคม2568นะครับจากการประสานความร่วมมือนะครับได้มีการพูดคุยตกลงกันนะครับว่าเราจะช่วยเหลือพี่น้องที่เสียชีวิตนะครับรายละ1 ล้านบาทนะครับในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บนะครับรายละ 200,000 บาทโดยที่ช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมนะครับไม่เกี่ยวกับคดีความใดๆทั้งสิ้นนะครับคณะทำงานนะครับสภาทนายความได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับ2 คณะนะครับคณะแรกนะครับเป็นคณะช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ผู้เสียหายนะครับคณะที่2เป็นคณะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายการจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายนะครับคณะนี้เนี่ยนะครับก็ได้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินให้แก่ผู้เสียหายโดยเฉพาะนะครับก็คือวันนี้เนี่ยนะครับได้ผ่านการพิจารณานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของทายาทที่จะรับเงินนะครับและเอกสารสำคัญนะครับผ่านไปแล้ว12 รายนะครับในกรณีที่เสียชีวิตแล้วก็ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ9 รายนะครับก็ผ่านไปแล้วนะฮะส่วนที่เหลือ อยู่ระหว่างประสานงานแล้วก็ตรวจสอบนะครับและคิดว่าจะตรวจสอบให้รวดเร็วแล้วก็สำเร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะครับคิดว่าญาติของผู้เสียชีวิตคงจะได้รับเงินเยียวยาเพื่อมนุษยธรรมนะครับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับในเบื้องต้นครับผมขออนุญาตผ่านไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ครับในฐานะที่ได้ประสานความร่วมมือกับสภาทนายความด้วยกันนะครับกับเชิญครับท่าน ได้ยินนะคะในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพตามที่ทางเลขาธิการสภาทนายความกล่าวไว้นะคะเราเข้ามาร่วมเป็นคณะทำงานในการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายในเหตุการณ์ตึกสตง.ถล่มโดยในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเองเนี่ยเรา
ช่วยในการตรวจค้นข้อมูลของทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะเพื่อความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยเราก็ได้ตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้นำข้อมูลเนี่ยส่งให้ทางเลขาธิการสภาทนายความเพื่อดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาขออภัยค่ะจ่ายเงินช่วยเหลือกับผู้เสียหายต่อไปนะคะในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์ตอนนี้เราดำเนินการตามนี้อยู่นะคะส่วนในเรื่องของคดีความเนี่ยเราก็มีพรบนะคะอย่างที่ทุกท่านทราบเรามีพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญานะคะในส่วนนี้เราก็ต้องรอผลการสอบสวนของพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งค่ะในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์ตอนนี้มีเบื้องต้นณตอนนี้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะครับต่อไปเชิญกิจการร่วมค้าครับท่านเจนครับครับสำหรับทางกิจการร่วมค้านะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับคือทางกิจการร่วมค้าเองเราไม่ได้ดิ้งนอนใจนะครับในเรื่องนี้นะครับคือตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยเราก็มีทีมที่เราประสานงานกันอยู่ที่หน่วยงานนะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลจากบริษัทที่เข้าไปร่วมทำงานอยู่ในไซต์งานก่อสร้างนะครับซึ่งมีมากกว่า10บริษัทนะครับแล้วก็รวบรวมข้อร้องเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราได้รับความกรุณาจากทางสภาทนายความนะครับแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่องนะครับที่ได้ช่วยเข้ามาเป็นตัวกลางในการประสานงานให้ทางกิจการร่วมค้าเนี่ยได้ดำเนินงานร่วมกับทางสภาทนายความนะครับซึ่งภายหลังก็ได้จัดตั้งเป็นคณะกรรมการซึ่งมีหน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้ามาช่วยในการดูแลตรวจสอบข้อมูลให้มันถูกต้องนะครับอาจจะมีคำถามจากสื่อมวลชนหลายๆท่านว่าทำไมวันนี้เราจ่ายเงินเพียง21รายนะครับต้องขอเรียนว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยจากที่เรารวบรวมมาเนี่ยยังมีความไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็การจ่ายเงินครั้งนี้เนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดปัญหานะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับแต่ก็ขอยืนยันว่าเราจะพยายามดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนนี้นะครับเราคิดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราน่าจะได้ยืนยันอีกสัก1ชุดนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยภายในสิ้นเดือนเนี่ยก็จะเป็นชุดที่เราเก็บตกหล่นทั้งหมดนะครับขอบคุณครับครับก็ลำดับต่อไปเชิญพี่น้องสื่อมวลชนซักถามได้เลยครับเชิญครับครับก็สภาทนายความได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อไปรับความช่วยเหลือนะครับอย่างที่ทำการที่จะทุจักนะครับก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทางด้านคดีนะครับในส่วนเงินเยียวยานะครับเงินขอใช้คำเงินชดเชยแล้วกันนะครับเงินชดเชยเพื่อมนุษยธรรมเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีความนะครับก็นำมาสู่วันนี้ครับก็ได้มีการพิจารณาไปแล้วตามที่ได้เรียนไปแล้วข้างต้นนะครับขอบคุณครับถูกต้องครับคือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับปัจจุบันนี้เราเพิ่งได้รับยืนยันจากรายชื่อทั้งหมด100รายชื่อที่สูญหายนะครับทางนิติเวชกรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเพิ่งยืนยันได้60กว่ารายนะครับที่เหลือเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนพิสูจน์ DNA อยู่นะครับเรารอตรงนี้ด้วยนะครับ
ใน60 กว่ารายเนี่ยเราได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อไปทำศพนะครับให้กับทางญาตินะครับอันนี้เราจ่ายไปครบหมดแล้วนะ60 กว่ารายนะครับซึ่งต้องขอเรียนว่าขั้นตอนที่2ที่เราจะจ่ายเงินช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยเราต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะต้องจ่ายเงินให้ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเราทำโดยลำพังนะครับเราก็พบปัญหาว่ามันมีความซับซ้อนในเรื่องของญาติผู้เสียชีวิตนะครับอย่างที่ท่านนายกสภาทนายความได้เคยเรียนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เองก็มีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับในการพบปะกันครั้งแรกเนี่ยท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านพลเอกทวีสอดส่องเนี่ยได้กรุณาแนะนำว่าเราควรจะตั้งเป็นคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องนี้เพื่อไม่ให้มันมีความผิดพลาดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องเวิร์กร่วมกันนะครับมันอาจจะดูว่าใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าหลังจากจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยถ้ามันไปถูกคนเนี่ยมันก็จะจบปัญหาแต่ว่าถ้าเรารีบร้อนเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดแล้วมันจะกลับมาแก้กันยากมากเลยครับเราทราบครับเพราะว่ามันมีรายชื่อของพนักงานที่เข้าไปทำงานทุกวันนะครับเรามีสิ่งที่เราเรียกว่า Daily Report นะครับซึ่งจาก Daily Report นั่นแหละเราก็ทำการตรวจเช็คคนที่รอดชีวิตนะครับแล้วก็คอนเฟิร์มส่วนที่เราหาไม่เจอเนี่ยเราเป็นผู้สูญหายนะครับคือจริงๆที่หน่วยงานเนี่ยมันจะมีศูนย์ที่รับเรื่องเนี่ยอยู่หลายจุดนะครับมีที่กองอำนวยการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีที่สภาทนายความมีที่ของผมนะครับเราก็เอาตัวเลขเนี่ยมาตรวจสอบร่วมกันนะครับจะเห็นว่าตัวเลขมันเป็น103อยู่เดือนหนึ่งได้มั้งนะครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ทางกทมเพิ่งประกาศว่ามันมี6 รายเพิ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเรื่องพวกนี้อยู่นะครับบริษัทที่ทำงานอยู่ข้างในทั้งหมดในณวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีอยู่10 กว่าบริษัทครับมีอยู่ประมาณ300 กว่าคนนะ300 กว่าคนใช่ครับ300 กว่าคน109ครับทราบครับแต่อย่างที่เรียนนะครับมันใน109เนี่ยเราคิดว่ามีหลายท่านที่ไม่ได้เป็นผู้สูญหายอยู่ในอาคารแต่เรากำลังยืนยันตรวจสอบกันอยู่นะครับใช่ครับคือตอนนี้ยังมีผมว่ายังที่ยังไม่ได้คอนเฟิร์มนี่อีกจำนวนหนึ่งให้20 กว่ารายนะฮะ20 กว่ารายใน101ครับ9 รายเนี่ยเป็นผู้บาดเจ็บนะครับซึ่งก็วันนี้ก็คงมาครบ9 ท่านนะครับในส่วนที่เราบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นเรื่องของมนุษยธรรมค่ะตรงนี้ทางบริษัทหรือว่าทางพนักงานมีอะไรในการเพราะว่าเรามีแบบฟอร์มมันมีการเผยแพร่แบบฟอร์มในโซเชียลมีเดียขึ้นมาผมคิดว่าก็ต้องระวังผม
คิดว่าข่าวที่มันอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับก็คงจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น Official นะครับแล้วก็เราดำเนินการด้วยสภาทนายความผมไม่อยากให้พวกเราทุกวันเสพโซเชียลแล้วก็กลายเป็นว่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเป็นประเด็นกันนะครับอันนี้ของจริงครับขออนุญาตนิดนึงนะครับในขณะนี้ครับเรื่องของ ตัวเอกสารแบบฟอร์มหรืออะไรครับผมเข้าใจว่าในทางสื่อโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่เป็นหลายรูปแบบมากแต่ก็อย่างที่ท่านเกรียงศักดิ์ได้ตอบไปนะครับว่าแบบฟอร์มหรือเอกสารอย่างเป็นทางการเนี่ยครับยังไม่เคยมีการเผยแพร่ออกไปเลยนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมีการเผยแพร่ออกไปแน่นอนครับเดี๋ยวจะมีการแชร์ให้ทางพี่ๆผู้สื่อข่าวได้เห็นอยู่แล้วผมขออนุญาตเพิ่มเติมจากท่านเกรียงศักดิ์นิดนึงนะครับเรื่องของวิธีการจ่ายเงินหรือวิธีการพิจารณาต่างๆนะครับคืออย่างที่ท่านเกรียงศักดิ์ได้บอกพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านตั้งแต่วันแรกเนี่ยครับที่มีเหตุการณ์อาคารถล่มของตึกสตง.ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ใครอยากจะให้เกิดแล้วก็ในขณะนี้ถ้าทุกคนยังสังเกตกันอยู่นะครับว่าก็ยังไม่ได้มีผลสรุปอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการสืบสวนหรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวนแต่สิ่งที่กิจการร่วมค้าซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยแม้กระทั่งบริษัทไชน่าเรลเวย์ที่ทำเป็นในขณะนี้ครับแม้กระทั่งยังไม่มีผลสรุปสาเหตุของอาคารถล่มเลยสิ่งที่เราทำอยู่คือเราต้องการที่จะบรรเทาครับความเดือดร้อนของผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างที่เห็นเนี่ยการจ่ายเงินเนี่ยเราไม่ได้จ่ายยากหรือเราไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรยากเพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องการหวังผลอะไรในคดีใช่ไหมครับถ้าพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านเห็นแต่สิ่งที่เราทำคือพอเหตุเกิดเนี่ยมีการจัดงานศพเราก็มีการช่วยเหลืองานศพมีการรักษาพยาบาลเราก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลเราไม่ได้มีการตั้งหลักเกณฑ์อะไรชัดเจนแต่พอมาวันนี้เราคิดว่าลำพังแค่ค่าโปร่งศพก็ดีหรือค่ารักษาพยาบาลก็ดีเนี่ยคงบรรเทาไม่ได้แล้วเราก็คุยกันว่าก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับท่านทวีนะครับว่าเรามองว่าเราไม่สามารถที่จะรอผลคดีได้หรือผลสาเหตุได้เพราะเราทนเห็นความเดือดร้อนของประชาชนไม่ไหวเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเราจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับที่เราเรียกกันแม้กระทั่งไม่รู้เลยว่าใครจะต้องรับผิดชอบวันนี้แต่เราขอจ่ายก่อนเลยจ่ายโดยไม่มีเหตุผลนะครับเราก็ท่านอย่างที่ท่านเกรียงศักดิ์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับทางท่านรัฐมนตรีก็แนะนำว่าเราควรตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งจริงๆก็มีคำสั่งออกมาแล้วนะครับชื่อว่าคณะกรรมการพิจารณาการจ่ายเงินแก่ผู้เสียหายซึ่งก็จะประกอบไปด้วยผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเช่นสภาทนายความกรมสอบสวนคดีพิเศษสถาบันนิติเวชกรมคุ้มครองสิทธิ์ซึ่งเหตุผลที่ต้องตั้งเนี่ยคืออย่างนี้ครับพี่ผู้สื่อข่าวท่านวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบเดินมาหาทางกิจการร่วมค้าใช่ไหมครับว่าโอเคเขาเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นญาติของผู้เสียชีวิตเราในฐานะเอกชนเนี่ยเราไม่สามารถยืนยันได้หรอกว่าเขาเป็นลูกจริงหรือไม่แล้วนอกจากลูกคนนี้มีลูกคนอื่นอีกหรือไม่ซึ่งก็กลัวว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือไปเนี่ยไม่รู้จะช่วยเหลือถูกคนหรือไม่และจะกลายเป็นปัญหาในภายหลังหรือเปล่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องใช้เวลานิดนึงครับว่ารอให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบครับส่งเอกสารหลักฐานมาให้เราซึ่งวันนี้ที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วและคณะกรรมการชุดเล็กที่ว่าเนี่ยครับก็พิจารณาไปแล้ว21ท่านซึ่งในขณะนี้เราไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยหวังว่าท่านอื่นๆเนี่ยส่งเอกสารหลักฐานมาแล้วก็ให้ทางคณะพิจารณาเนี่ยรีบเร่งพิจารณาต่อไปแล้วก็จ่ายเงินให้ต่อไปอันนี้เป็นข้อความที่ทางกิจการร่วมค้าแล้วก็ซึ่งประกอบไปด้วยอิตาเลียนไทยแล้วก็ไชน่าเรลเวย์เนี่ยต้องการที่จะสื่อสารไปให้แก่สังคมจริงๆนะครับผมขอเบรกนิดนึงนะครับเรื่องคือ
ในเคสอื่นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องขอคุยกันหลังจากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าในเคสของช่างเบิร์ดเองเนี่ยมีเรื่องซับซ้อนมากนะครับมีเรื่องซับซ้อนไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะจ่ายเงินแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาพูดในสื่อนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับก็เดี๋ยวไว้คุยกันหลังจากนี้ได้ครับได้ครับเรามีจ่ายค่าโปร่งศพไปนะครับตามจริงแล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลไปตามจริงแต่อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่จ่ายไปผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าเขามีหลักฐานว่าเขาจ่ายตามจริงเราจ่ายตามนั้นเลยครับไม่ได้ก็ค่าทำศพเราจ่ายไปรายละ 50,000 บาทครับนะครับแล้วครับส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราให้รายละ 10,000 บาทนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลนะครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายเฉยๆคือผมขออนุญาตนิดนึงครับพี่ผู้สื่อข่าวพอดีว่าวันนี้มีผู้ใหญ่หลายท่านแล้วก็งานในวันนี้คืองานช่วยเหลือจ่ายเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับผู้ใหญ่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นคำถามในประเด็นอื่นนะครับผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกว่าในโอกาสอื่นข้างนอกอะไรนะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันครับไม่ใช่เรื่องเดียวกันครับมันคนละเคสเลยครับเดี๋ยวมันพูดไปแล้วมันจะยืดยาวนะครับก็เกรงใจผู้ใหญ่คือจริงๆแล้วอะครับอย่างที่เรียนนะครับเรามีคณะกรรมการชุดหนึ่งผมพูดไปแล้วนะครับซึ่งคณะกรรมการมีสมาชิก10 กว่าท่านนะครับซึ่งเป็นผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็รวมถึงหน่วยงานรัฐด้วยเอกสารที่เรารอเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าเราที่ว่าคือคณะกรรมการรอครับก็คือเอกสารยืนยันตัวตนว่าเป็นทายาทจริงแล้วก็มีสิทธิ์จริงหรือแม้กระทั่งบางรายเนี่ยเขามีทายาทหลายท่านนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับว่าบางรายมีทายาทหลายท่านมีภรรยาที่ไม่ได้สมรสมีบุตรที่อาจจะไม่ได้รับรองอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ใช้เวลานิดหนึ่งก็อยากจะให้ทางพี่ผู้สื่อข่าวเข้าใจด้วยว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆครับในการทำแบบนี้ในฐานะเอกชนนะครับว่าเราจะไปยืนยันว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์ซึ่งก็ตอนนี้เราก็มีการคุยกันอยู่แล้วครับว่าขอให้ส่งมานะครับเราจะเร่งพิจารณาครับยกตัวอย่างนะครับอย่างมีผู้ได้รับผลกระทบหลายท่านเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับซึ่งเขาต้องเดินทางมาด้วยแล้วก็เอกสารเขาก็ต้องใช้ของต่างชาติด้วยเราก็ต้องยืนยันผ่านหน่วยงานต่างๆอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นทายาทหรือพิจารณาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หลายท่านวันนี้ก็เดินทางมาแล้วครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นครับคือเราไม่ได้มีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วว่ามันจะต้องยืนยันยังไงก็ตอนนี้ก็มีผู้แทนของหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันดูอยู่ครับช่วยตรวจสอบรายละ1 ล้าน3 ล้านครับรายละ1 ล้านอย่างบาดเจ็บก็รายละ200,000 บาทครับก็ชัดเจนนะครับว่าเงินที่จ่ายชดเชยเนี่ยเพื่อมนุษยธรรมนะครับไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางบริษัทร่วมค้านะครับท่านก็ยอมรับในตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทายาทของผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับมั่นใจได้ครับ 100% ครับว่าไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความครับ
ได้ตามปกติครับก็ตามสิทธิ์เลยครับกฎหมายเปิดช่องก็เรียกอะไรได้บ้างก็เรียกหมดนะครับผมในนามของกิจการร่วมค้านะครับอันนี้เราจริงๆเราได้ติดต่อทางผู้รับเหมาทุกเจ้าที่ทำงานอยู่ในโครงการนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับให้ส่งตัวแทนมาพูดคุยกับทางกิจการร่วมค้าซึ่งในปัจจุบันเนี้ยเราทำเรื่องตกลงชดเชยค่าเสียหายให้กับทางผู้รับเหมานะครับมันอาจจะมีค่างานที่ค้างอยู่มันอาจจะมีอุปกรณ์ของเขาที่ได้รับความเสียหายที่อยู่ในหน่วยงานเนี่ยเราก็ทำการชดเชยไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังพูดคุยกันอยู่กับผู้รับเหมาแล้วก็ผู้รับเหมาช่วงของเราอยู่นะครับจะเห็นว่าเอาเข้าจริงๆมีคุณเบิร์ตคนเดียวนะครับที่ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาพอใจในสิ่งที่กิจการร่วมค้าเนี่ยได้เจรจาตกลงไปเพราะมันเป็นปกติของการทำงานอยู่แล้วครับนะครับที่เราต้องการผู้รับเหมาที่ทำงานเชี่ยวชาญในเฉพาะเรื่องเข้ามาทำงานนะครับในงานก่อสร้างเมืองไทยเนี่ย100%เนี่ยก็ดำเนินการอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราทำแปลกจากกว่าคนอื่นนะครับเดินเข้าไปถามที่โครงการก่อสร้างที่ไหนก็ดำเนินการแบบนี้หมดนะครับเดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวมันจะเกินเลยไปแล้วเดี๋ยวในโอกาสในกิจการร่วมค้าเราทำงานร่วมกันนะครับพี่ผู้สื่อข่าวครับเดี๋ยวขออนุญาตจริงๆครับเพราะว่าจริงๆมีหลายท่านครับบางทีประเด็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลายท่านเดี๋ยวเรารอโอกาสอื่นข้างนอกดีไหมครับเพราะว่าทางหลายๆท่านก็นั่งรออยู่นะครับขออนุญาตจริงๆครับกลัวเสียมารยาทขออนุญาตนะครับเรื่องของคดีความนะครับก็สภาทนายความรับช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับตั้งคณะกรรมการเพื่อช่วยเหลือทางด้านคดีอยู่แล้วนะครับในส่วนเรื่องนี้นะครับเรื่องของการพิจารณาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแก่ผู้เสียหายนะครับจ่ายค่าชดเชยให้แก่ผู้เสียหายนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมให้ทางกรรมการพิจารณาจ่ายเงินให้แก่ผู้เสียหายนะครับท่านมารินีซึ่งท่านเป็นกรรมการพิจารณานะครับเชิญเลยท่านค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมาลินีวัชราศิลป์นะคะเป็นกรรมการและเลขานุการคณะพิจารณาการจ่ายเงินนะคะซึ่งในคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ได้ถามมานะคะในเรื่องของการที่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้นะคะผู้เสียชีวิตที่ยังไม่ได้แจ้งทางเรานะคะในคณะกรรมการนะคะเราได้ประชุมสรุปกันแล้วว่าจะให้สภาทนายความเป็นคนกลางนะคะในการรับเรื่องนะคะซึ่งเดี๋ยวสักครู่นี้เราจะมีให้กับท่านนะคะในการที่จะให้ท่านได้ให้รายชื่อผู้ที่
ที่จะติดต่อซึ่งก็มีดิฉันนางสาวมาลินีนะคะแล้วก็คุณพิรัตน์นะคะซึ่งจะเป็นคนกลางในการรับเรื่องของผู้เสียชีวิตที่ยังไม่ได้ส่งเอกสารหรือใดๆนะคะและสิ่งที่เราทำกันมาตลอดก็คือเราก็ประสานกับกิจการร่วมค้านะคะในการตรวจสอบกลับไปว่าเป็นพนักงานของทางอิตาเลียนไทยหรือว่า China Railway หรือเปล่านะคะอันนี้เราทำงานกันอย่างรอบคอบนะคะในส่วนตรงนี้ก็ต้องขอเรียนท่านสื่อมวลชนนะคะขอได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเราก็ต้องการที่จะให้คดีในเรื่องราวนี้นะคะจบภายในเดือนนี้เพื่อที่จะเป็นการชดเชยนะคะตามสิทธิมนุษยชนแล้วก็การมนุษยธรรมนะคะให้ทุกท่านได้รับนะเงินเยียวยาอย่างที่ทางเราได้แจ้งไปนะคะอันนี้คือจากคณะกรรมการพิจารณาการจ่ายเงินผู้เสียหายค่ะค่ะในส่วนนี้นะคะเราได้ติดต่อกับทางสถานทูตพม่านะคะเพื่อที่จะติดต่อไปทางญาติซึ่งในวันนี้เนี่ยมีญาติบินมาจากพม่าลงเครื่องตอน 9 โมงนะคะมาเพื่อมารับเงิน1 ล้านบาทจากพม่านะคะซึ่งเราก็ได้ประสานกับทุกหน่วยงานแล้วก็ในการตรวจสอบต่างๆเนี่ยก็จะมีการยืนยันจากสถานทูตพม่าเช่นกันค่ะอย่างที่ท่านเกรงศักดิ์ได้เรียนนะคะเราก็ต้องมีความรอบคอบนะคะเพราะว่าในทางไกลด้วยแล้วก็ในเรื่องของ DNA เราประสานกับสถานทูตตลอดค่ะเราได้ตั้งเป้าไว้ภายในสิ้นเดือนนี้แต่ถ้ายังไม่จบก็ต้องเอาให้จบนะคะเพราะว่าอยู่ที่ทางญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยจะส่งเอกสารมาให้ทางเราครบเพราะเราต้องมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบจริงๆนะคะทั้งในเรื่องของผู้มรณะผู้เสียชีวิตและเรื่องของทายาทด้วยค่ะขอท่านทางกิจการร่วมค้าหรือท่านครับก็จริงๆกลัวเข้าใจผิดนะครับที่ว่าตั้งเวลา30 วันหรือเดือนหนึ่งนะครับคือเราต้องการจะสื่อว่าเราอยากจะจ่ายให้ทุกคนโดยเร็วที่สุดนะครับภายใน30 วันใจจริงๆอยากจะจ่ายให้ทุกคนให้เสร็จไปเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าผ่าน30 วันไปแล้วนะครับทางกิจการร่วมค้าจะไม่ช่วยเหลือท่านอื่นอีกอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าทุกวันนี้ครับผลสรุปอย่างเป็นทางการของสาเหตุของอาคารตึกสตง.ถล่มเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมานะครับจากคณะกรรมการสืบสวนก็ดีหรือแม้กระทั่งหรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวนก็ดีนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเจตนาเราอย่างเดียวเลยคือเราต้องการช่วยเหลือนะครับเพราะเราเห็นหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะครอบครัวของคนที่ทำงานอยู่ในอาคารสตง.เนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับวันนี้เราไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยครับก็อยากจะจ่ายเงินบรรเทาสามารถนำเงินตัวนี้ครับไปบรรเทาให้เขาครับโดยเร็วที่สุดถ้าเกิด30 วันไม่ทันจริงๆ60 วัน90 วันอย่างที่พี่ผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่ท่านถามนะครับว่า90 วันมาได้ไหมจะเมื่อไหร่ก็ได้ครับท่านแล้วก็ไม่สนใจว่าผลสรุปมันจะเป็นยังไงเราก็มีเจตนาที่จะช่วยเหลือพวกเขาทุกคนอยู่ดีครับผมขออนุญาตเรียนเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับว่าอย่างที่ผมย้ำไปหลายครั้งนะครับในงานแถลงข่าววันนี้นะครับว่าวันนี้เป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้วก็เพื่อตอบคำถามพี่ผู้สื่อข่าวทุกท่านว่าตัดสินในการเรียกร้องอย่างอื่นได้หรือไม่ก็ถ้าผลสรุปของคดีออกมานะครับว่าใครจะต้องรับผิดชอบหรือแม้กระทั่งก็ยังมีหน่วยงานที่เป็นประกันหรือสิทธิตามกฎหมายกับกรมต่างๆหน่วยงานรัฐต่างๆไม่ได้ตัดสินผู้ที่ได้รับผลกระทบเลยนะครับว่าอันนี้เป็นเงินช่วยเหลือจากเรานะครับยังไม่ได้มีผลสรุปอะไรเอาตรงนี้ไปบรรเทาความเดือดร้อนของตัวเองก่อนหลังจากนี้ถ้ามีผลสรุปออกมาอย่างเช่นกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินของเขาว่าจะต้องมีผลสรุปชัดเจนก็ตามกฎหมายก็สามารถที่จะไปขอใน
ในส่วนนั้นได้หรือแม้กระทั่งว่าปรากฏแล้วว่าใครจะต้องรับผิดชอบก็แน่นอนทุกท่านก็มีสิทธิตามกฎหมายที่จะไปเรียกร้องอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับหมายถึงเงินอะไรครับคืออย่างนี้ครับทั้งหมดรายชื่อของผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับมันมีอยู่109 รายนะครับเรากำลังพิสูจน์ทราบว่าเป็นใครอยู่เนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับแต่จริงๆเรามีรายชื่อหมดแล้วแล้วเราติดต่อญาติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราเคยแจ้งไปกับญาติว่าไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ที่หน้าซ้ายนะครับให้กลับไปนะครับเพราะว่าเรามีคนที่ดำเนินการเรื่องนี้ให้หลังจากที่เราพบศพหรือว่าชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องส่งไปที่นิติเวชเพื่อพิสูจน์ทราบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ตรงนั้นไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่เรียนยืนยันอย่างนี้ว่าเรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้นสังกัดนะครับเขาได้ให้รายชื่อแล้วก็เราติดต่อญาติไปแล้วและได้คุยกันแล้วนะครับอันนี้ตัวเลขแน่นอนไม่ทราบครับแต่ว่าก็มีเป็นต่างชาติอยู่จำนวนหนึ่งนะครับก็จำนวนประมาณสัก 40% นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับคือเกือบคือมีคนของบริษัทผมอยู่ประมาณ19 รายนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับของทาง China Railway เนี่ย1 รายนะครับที่เหลือเป็นผู้รับเหมาทั้งหมดนะครับก็คือประมาณ89 รายเป็นผู้รับเหมาทั้งหมดซึ่งเขามีสังกัดของเขาอยู่มีบริษัทที่เขาทำงานอยู่นะครับบริษัทเขาจะเป็นคนดูแลอยู่แล้วนะครับบริษัทก็เป็นคนดูแลอยู่แล้วส่วนเงินที่เราให้ในวันนี้เนี่ยเป็นเงินช่วยเหลือนะครับเราให้เหมือนกับเราให้เปล่าไปนะครับแต่นี้ถ้าเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากต้นสังกัดเขาเนี่ยก็คงดำเนินการตามช่องทางกฎหมายไปได้นะครับผมเข้าใจคำถามนะครับก็คือว่าจะอำนวยความสะดวกกับผู้ที่ได้รับผลกระทบยังไงใช่ไหมครับคือโดยหลักแล้วเนี่ยการไปเรียกร้องเงินต่างๆก็ขึ้นอยู่กับประเภทเงินนะครับก็ต้องไปหน่วยงานต่างๆใช่ไหมครับคือจะอำนวยความสะดวกเขายังไงก็ด้วยความที่อย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตหารือกับหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับว่าทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยอาจจะตั้งเป็นศูนย์หรืออาจจะตั้งเป็นจุดติดต่ออย่างนี้ดีไหมครับเพื่อให้อำนวยความสะดวกกับทางผู้ที่รับผลกระทบนะครับจะได้ไม่ต้องไปรอที่หน้าไซต์ด้วยอะไรด้วยอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแล้วก็นะครับก็ขออนุญาตเดี๋ยวนำไปเรียนทางพี่ๆหน่วยงานต่างๆแล้วมาแจ้งอีกทีครับอันนี้ผมต้องย้ำหลายครั้งอันนี้เป็นเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมพอเราใช้คำว่าเยียวยาเนี่ยมันคือจะต้องรับผิดชอบแล้ววันนี้ผลสรุปยังไม่ออกมาตอนนี้เรามีแนวทางอะไรต่างๆเยอะซึ่งวันนี้แนวทางหลักเกณฑ์ที่เราคุยกันเนี่ยครับก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับ1คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเราไม่สนใจว่าบาดเจ็บน้อยหรือบาดเจ็บมากอย่างนี้พอจะสังเกตใช่ไหมครับก็ตรงนี้เราให้อยู่แล้วรายละ 200,000 บาทนะครับส่วนคนที่เสียชีวิตเนี่ยครับเราก็ให้รายละ1 ล้านบาทอันนี้ก็คือเบื้องต้นอยู่แล้วเป็นส่วนที่เราเรียนที่จะช่วยเหลือจากกิจการร่วมค้านะครับเดี๋ยวจากกิจการร่วมค้าเหรอครับหรือว่าจากหน่วยงานอื่นตั้งจากทุกฝ่ายผมเชื่อว่ามีอยู่แล้วครับผมเชื่อว่ามีแต่ว่าอดใจรอกันนิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องพยายามกำหนดหลักเกณฑ์
แม้กระทั่งตัวหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดเสร็จแล้วเนี่ยการจ่ายเงินเนี่ยก็ยังไม่ง่ายเลยครับก็อดใจรอกันนิดนึงเดี๋ยวผมเชื่อว่ามีหลายท่านนะครับที่เขาจะมีหลักเกณฑ์ตามมาอันนี้นี่จริงๆแล้วหลังจากที่ไปติดตามนี่ก็จริงๆผมเข้าใจว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆผมเรียนอย่างนี้นะครับในถ้าเคยไปดูที่ไซต์งานนะครับเคยไปดูที่ไซต์งานเนี่ยในไซต์งานเนี่ยมันจะรั้วรอบขอบชิดหมดนะครับแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดอยู่ด้านหลังของโครงการเลยนะครับที่บอกว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบดูไม่น่าจะเกิดจากของเรานะครับไม่น่าจะเกิดจากของเราคือคุณเดินไปที่ศูนย์คุณก็ลงอะไรได้ทั้งนั้นครับใช่ไหมครับแต่ว่าเราต้องเอาข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยมาพิจารณานะครับว่าเป็นคนอยู่ตรงนั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการแล้วก็ทางกิจการร่วมค้าที่ดำเนินการนะครับผมคิดว่าเราอาจจะเลยเวลามามากแล้วนะครับเดี๋ยวขอให้พิธีเริ่มไปก่อนได้ไหมครับแล้วก็เราค่อยมาคุยกันอีกทีหลังจากนี้นะครับครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวบริษัทร่วมค้าจะมอบเช็คนะครับให้กับทายาทผู้ที่เสียชีวิตและก็พี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็ในเบื้องต้นนี้ผมขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมที่มาให้กำลังใจแก่ผู้ทายาทผู้เสียชีวิตนะครับและก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับขอบคุณกรมสอบสวนคดีพิเศษขอบคุณกรมคุ้มครองสิทธิ์ครับขอบคุณบริษัทร่วมค้าครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับเอาตรงนี้ครับครับเอาตรงไหนฮะด้านหน้านี้นะฮะอ๋อได้ครับเชิญนะท่านเชิญนะครับก็ขออนุญาตนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นญาติผู้เสียหายนะครับเรียงลำดับดังนี้นะครับก็คือผู้เสียชีวิตก่อนนะครับทั้ง12รายคนแรกก็คือนางเกษรจบศรีนะครับเป็นญาติของนายวิชาญจบศรีครับขอเชิญครับรับมอบเลยครับข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าเชิญข้างหน้าดีกว่าพี่ประกอบนี่นะยืนประกอบนี่นะไฟฝั่งยืดฝั่งไทยเรียนไทยโอเคไหมครับพี่นักข่าวโอเคไหมครับโอเคนะขอเชิญระดับที่2ครับนางสาวลุ่งรัตนาวดีอินทองเป็นทายาทคุณชวนุชวุฒินะครับเป็นผู้เสียชีวิตรายที่2ครับมีรวัตครับลำดับต่อไปนะครับคุณวีรวัตรกองพรครับ
เป็นญาติของนางสุบรรณรักษาศรีนะครับซึ่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับครับเรียบร้อยนะครับครับลำดับต่อไปครับลำดับที่4ครับนายพิสารวังสารครับเป็นทายาทของนายอินส่งวังสารนะครับผู้เสียชีวิตนะครับครับเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปลำดับที่5ครับนางสง่าเหมาะเทวันครับเป็นทายาทนายลิขิตสุวรรณชาตินะครับเป็นผู้เสียชีวิตนะครับครับลำดับต่อไปครับลำดับที่6นะครับก็เป็นตัวแทนญาตินายเดิมนามบุรีนะครับตัวแทนญาติทั้ง3รายนะครับที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็คือนางสาวสุมิตานามบุรีนายนัทดนัยนามบุรีนางคำแสนมาตรานะครับวันนี้ได้มอบหน้านายเดิมนามบุรีมารับมอบแทนนะครับครับลำดับต่อไปครับเป็นญาติของนายนอยทิชะนะครับมีทายาททั้งหมด4ท่านนะครับก็เชิญทั้ง4ท่านเลยนะครับรับมอบพร้อมกันเลยนะครับประกอบไปด้วยนางลำไยทิยะนะครับนายชนพลทิยะนะครับนายณัฐพลทิยะแล้วก็นางณัฐนันท์แก้วชัยสิทธิ์นะครับครับลำดับต่อไปครับที่10นะครับนายตื่นบุตรอยู่จ้านะครับก็นางสาวฉันทนาเฟื่องใหญ่ผู้รับมอบนะครับซึ่งเป็นทายาทของนางกนิกาอยู่จ้าครับครับทั้ง10รายก็เป็นคนไทยนะครับที่รับมอบวันนี้นะครับก็ระดับต่อไปก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับมาจากเมียนมานะครับมิสเตอร์เนียนมินเต็ดนะครับก็รับมอบผู้เสียชีวิตก็คือมิสเตอร์ทานซออูนะครับครับระดับต่อไประดับที่2นะครับระดับสุดท้ายนะครับมิสเตอร์ยูชินเมืองนะครับแต่ว่าก็ใช้ล่ามดูแสงรับแทนซึ่งเป็นมิสเตอร์โกโก้นะครับก็เสียชีวิตนะครับวันนี้ทายาทกำลังลงเครื่องบินตอน 10 โมงนะครับแต่ว่าก็ใช้ล่ามแทนก่อนนะครับครับทั้งหมดผู้เสียชีวิตนะครับก็เป็นญาติรับไปเรียบร้อยต่อไปผู้บาดเจ็บครับมิสเตอร์วีเมืองนะครับมิสเตอร์วีเมืองก็เป็นพนักงานประเทศไทยนะครับก็ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุนะครับ
ครับท่านต่อไปมิสเตอร์ซอลเมียครับก็เป็นพนักงานประเทศไทยเหมือนกันได้รับบาดเจ็บครับก็รับไป200,000นะครับจากการกระทำของกิจการร่วมค้าท่านผู้ชมสำหรับในตอนนี้เลยเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยาให้กับทางด้านของผู้เสียหายทั้งกรณีของทายาทผู้เสียชีวิตแล้วก็รวมถึงทางด้านของกรณีของทางญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ทางด้านของผู้ที่รอดชีวิตมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรทการชำระเรทการเยียวยาเนี่ยคนละอย่างกันนะถ้าเป็นผู้ที่รอดชีวิตก็จะอยู่ตรงรายละ200,000 บาทอย่างที่บอกไปนะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นทายาทมารับเนี่ยจะได้รับการเยียวยารายละ1 ล้านบาทก่อนแต่ถ้าเผื่อว่าในส่วนของการเยียวยาตรงนี้เนี่ยไม่เป็นที่พอใจก็สามารถที่จะยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลเพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ชมระดับต่อไปมิสเตอร์โมเวลำดับต่อไปมิสเตอร์ต่อซินไนครับต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับสำหรับในกรณีของการเยียวยาในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเผื่อว่าในกรณีของคนที่รายไหนที่ยังรู้สึกไม่โอเคกับการเยียวยายังสามารถที่จะมายื่นฟ้องศาลได้ซึ่งถามว่ามีไหมมีครับตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังทางทีมข่าวเรากำลังดูในเรื่องของคนที่เขาไม่โอเคนะครับเดี๋ยวเราน่าจะได้ดึงเสียงสัมภาษณ์กันนะคุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกส่วนที่ร่วมกันที่เกิดการเยียวยาวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะดำเนินการเรื่องของการชำระเงินตอนนี้ส่วนของการติดตามนะคุณผู้ชมอย่างที่ได้บอกนะว่ามีทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เป็นทายาทของผู้เสียชีวิตนะครับขอหาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมถ้ามีเดี๋ยวจะได้มาดูในเรื่องของไทยพีเอาจริงนี่เดี๋ยวทุกคนพี่ช่างภาพตามผมมานิดนึงอยู่หน้าประตูเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะไม่ต้องตามมันลำอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็เรื่องของเอกสารที่ทางญาติต่างๆเนี่ยจะต้องนำมายืนยันกับทางคณะกรรมการนะครับก็ขอเรียนว่าเราทำงานเป็นตอนนี้ไม่ได้ทำงานเฉพาะของกิจการร่วมค้านะครับเราเป็นคณะกรรมการที่ทำงานร่วมกันอยู่นะครับเอกสารต่างๆก็โดยทั่วไปเราก็ต้องการใบมรณบัตรนะครับที่ออกโดยทางนิติเวชนะครับเราต้องการทะเบียนบ้านนะครับใบสมรสอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการยืนยันนะครับถ้าเราได้ครบพวกนี้เราก็ส่งให้สภาทนายความเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็ให้กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยยืนยันกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่ช้านะครับแล้วเรามีความตั้งใจที่จะรีบดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้คือแบบสังคมก็สงสัยกันหลายประเด็นมากเหมือนกันทางบริษัทมีแบบจะแถลงข่าวเป็นทางการหลังจากนี้หรือว่าอะไรไหมนอกเหนือจากนี้เพิ่มเติมไหมคือต้องแบบชัดเจนกันไปคือขอเรียนอย่างนี้นะครับคือจริงๆเราอยากจะพูดอะไรหลายอย่างแต่ว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ในระหว่างการสอบสวนเนี่ยเราก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันไปกระทบกับปาร์ตี้อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรา
เราก็ขอยืนยันว่าจริงๆเราเป็นผู้รับเหมานะครับเราเซ็นสัญญากับทางสตง.เราก็ทำงานตามแบบนะครับในกระบวนการของการทำงานเนี่ยก็มีการตรวจสอบนะครับกันอย่างผมต้องเรียกว่าที่นี่เนี่ยตรวจสอบกันอย่างค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็เราไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปใช้วัสดุที่มันไม่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้เราไม่มีเหตุผลนะครับ แล้วก็เอกสารที่ทางบริษัทเองเนี่ยนะคือการร่วมค้าเนี่ยเราได้ยื่นขออนุมัติจากทางผู้ควบคุมงานเองจากทางคณะกรรมการตรวจรับวัสดุเองอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็มีครบถ้วนนะครับเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเรานะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับทีนี้แสดงว่าในเรื่องของการแก้ไขแบบแปลนนี่คือเราก็รับรู้รับทราบใช่ไหมคะเรื่องการแก้ไขแบบคือต้องเข้าใจอย่างนี้นิดนึงนะครับผู้รับเหมาผมเคยอธิบายไปครั้งหนึ่งเราเป็นผู้รับเหมานะครับเราทำตามสัญญาก่อสร้างนะครับในเมื่อมีการแก้ไขแบบซึ่งก็มาจากทางผู้ออกแบบมาจากทางเจ้าของงานที่มีความประสงค์จะทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับของเราเองเราก็ต้องทำตามนะครับเขามีinstruction มาให้เรานะครับซึ่งพวกนี้มันมีเป็นหลักฐานหมดแล้วครับถามว่าเรารู้หรือเปล่าเราอยู่ในหน่วยงานเราก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเขาขอให้เราแก้ไขแบบนะครับแต่ถามผมต่อว่าแล้วเรารู้ไหมว่าแบบมันแข็งแรงไหมมันควรจะอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ทราบนะครับต้องเข้าใจว่าตึกนี้30 ชั้นถ้าคุณแก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณต้องไป analyze ตึกทั้งตึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูแบบกันเฉยๆแล้วบอกว่าอันนี้ได้ไม่ได้เรื่องหนึ่งก็คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้รับเหมาอยู่แล้วเรื่องที่2เราไม่มีความสามารถที่จะไปทำอย่างนั้นนะครับแต่คิดว่าถ้าอย่างนั้นมันมีปัญหาที่ไหนคะถ้ามันมีการปรับแก้แบบขึ้นมาตั้ง9 ครั้งแล้วแบบทางบริษัทไม่ได้รับทราบเนี่ยค่ะไม่ใช่ไม่รับทราบเรารับทราบครับเรารู้ครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาคุยกันในที่ประชุมอยู่ทุกครั้งนะครับแล้วก็เขามีหนังสือสั่งการให้ผมทำอย่างการแก้ไขแบบทุกครั้งเนี่ยถ้ามีผลกระทบกับงบประมาณผมก็จะต้องทำงานลดให้กับทางหน่วยงานราชการอย่างเช่นเรื่องการลดความหนาของผนังลิฟต์เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำเป็นงานลดนะครับไม่ใช่ผมเห็นบางคนไปเขียนกันว่าโอ้โหเนี่ยหัวกันแล้วก็ไปลดงานกันผู้รับเหมาได้ผลประโยชน์มันไม่ใช่หรอกครับแต่เรื่องปลอมลายเซ็นนะคะอันนี้เราก็ไม่รู้ครับผมไม่มีหน้าที่ไปตรวจลายเซ็นใครนะครับเรื่องการแก้ไขแบบครับสรุปแล้วต้นเรื่องคนที่ขอให้แก้คือสตง.ต้องไหมครับผมไม่ทราบครับไม่ทราบคืออย่างนี้ครับเวลาคุณได้รับแบบมาเนี่ยแบบมันอาจจะเกิดความขัดแย้งกันนะครับอย่างในกรณีของโครงการนี้เนี่ยมันมีแบบขัดแย้งกันจำนวนมากนะครับแบบขัดแย้งคือแบบโครงสร้างไปขัดแย้งกับแบบงานสถาปัตย์แบบสถาปัตย์ไปขัดแย้งกับงานระบบไปขัดแย้งกับงานอินทีเรียนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแบบขัดแย้งเนี่ยมันมีมากมายนะครับผมออกเอกสารสอบถามไปเนี่ย700 ฉบับถามใครคะถามผู้ควบคุมงานครับว่าจะให้เราทำยังไงจะให้ผมทำตามแบบโครงสร้างหรือจะให้ผมทำตามแบบสถาปัตย์หรือจะเอายังไงว่ามาเหตุผลที่ถามไปเพราะอะไรอะคะผมทำไม่ได้ไงครับแบบมันขัดแย้งกันน่ะผมทำแบบโครงสร้างทำตามแบบโครงสร้างผมก็ไปขัดแย้งกับแบบงานสถาปัตย์นะครับเพราะงั้นผมต้องถามครับซึ่งมันเป็นหลักปกติหรือไม่ปกติหลักปกติครับเป็นหลักปกติครับทุกโครงการเนี่ยมีเรื่องแบบขัดแย้งกันอยู่แล้วครับนะครับอย่างการแก้ไขปล่องลิฟต์ล่าสุดเนี่ยค่ะตอนนี้เขาชี้แจงในที่ประชุมว่าอะไรอะคะคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าทางเดินของระหว่างปล่องลิฟต์เนี่ยมันมีเป็นทางเดินที่เขาเรียกคอริดอร์อะไรกันอย่างนั้นนะครับอันนั้นเนี่ยมันมีความกว้างไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สอบถามกันนะว่าเราควรทำยังไงนะครับคือตึกนี้เนี่ยมันเป็นตึกราชการใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีการขออนุญาตกับทางกทมนะครับเพราะว่าตึกราชการไม่จำเป็นเพียงแต่ว่าแจ้งเพื่อทราบเท่านั้นเอง แล้วการแก้ไขแบบมันจะทำให้ลดในส่วนของพวกปูนหินอะไรพวกนี้ไปด้วยนะคะหรือว่าก็ยังใช้สเปคเดิมสเปคเดิมครับสเปคเดิมครับทีนี้เป็นเงื่อนไขตามขั้นตอนนะครับตามร่างที่มีการทำเป็นขั้นตอนเนี่ยคนที่แจ้งมาถึง PKW หรือบริษัทที่ควบคุมงานก่อสร้างต้องเป็นบริษัทอิตาเลียนถูกต้องไหมครับใช่ครับผมคือมันในความขัดแย้งกันมันมีหลายกรณีในบางกรณีเนี่ยเราตรวจเจอก่อนเราก็เขียนเอกสารไปสอบถามเป็นเอกสารสอบถามนะครับที่เขาเรียกกันว่า RFI นะครับเราก็เขียนไปถามนะครับทีนี้ลำดับให้หน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่เริ่มถ้าจะต้องออกแบบแล้วลำดับคือสตงส่งต่อมาที่ผู้รับเหมาไปต่อที่ไหนหรือยังไงตามขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงอะคะพอถามเป็นความรู้หน่อยอะค่ะคือช่วงไหนครับช่วงเริ่มเลยแล้วเริ่มแก้เนี่ยค่ะอ๋อเรื่องเราปรับแก้คือก็คงเริ่มเรื่องมันก็คงสำหรับตัวปล่องลิฟต์เนี่ยเราเขียนเอกสารไปถามทางผู้ควบคุมงานนะครับผู้ควบคุมงานก็นำไปปรึกษาในที่ประชุมของคณะกรรมการตรวจการจ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีท่านหนึ่งก็ตกลงว่าอันนี้เราน่าจะสอบถามผู้ออกแบบใช่ไหมครับเราก็ทาง PKW เขาก็สอบถามไปทางผู้ออกแบบนะครับผู้ออกแบบก็ชี้มาว่าจะทำยังไงก็กลับมาที่ PKW เขาก็เอากลับเข้าไปในคณะกรรมการตรวจการจ้างอีกทีหนึ่งว่าตกลงผู้ออกแบบมีความเห็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยในที่ประชุมถ้าเห็นตกลงได้ว่าเอาตามที่ผู้ออกแบบเสนอมาเนี่ยก็ PKW เขาถึงส่งมาให้ผมนะครับผมก็เอามาทำตามที่เขาสั่งมานะครับมีการคุยกันเรื่องของประเด็นความปลอดภัยในที่ประชุมว่าถ้าแก้แบบแล้วมันจะมีผลกับความปลอดภัยในเชิงวิศวกรรมมันต้องมีการคุยกันคือเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนออกแบบเขาเป็นคนดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับถ้าผู้ออกแบบเขายืนยันว่าทำได้มันก็คือก็ต้องทำตามนั้นนะครับตอนนั้นที่มีหนังสือทักท้วงไปเนี่ยค่ะอันนี้คือทักท้วงไปตั้งแต่ช่วงไหนอะคะที่ทำหนังสือไปสอบถามถึงแบบการปรับแก้หรืออะไรเงี้ยที่เราทักไปผมจำไม่ได้แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นสเต็ปถูกต้องทุกอย่างนะครับมันเป็นสเต็ปถูกต้องขั้นตอนสเต็ปเนี่ยก็โอเคขออีก5 นาทีท่านครับขอนี้ไอ้700เรื่องเนี่ยที่ทำหนังสือไปเนี่ยฮะท่านฮะมีเรื่องไหนปล่องลิฟต์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าข้อกังวลไหมฮะท่านฮะ700เรื่องในปัญหาตรงนี้ฮะท่านผม700เรื่องยังจ่ายไม่จบอย่างนี้เดี๋ยวกันครับคือผมเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นผมไม่ทราบนะครับมีการเป็นมือใช่ครับมันมีบางอย่างพี่ประชาชนรอก่อนสักครู่นะคะยังไม่เสร็จเลยนะคะจะเดินทางมาเองลองสรุปผมครับแต่ใน700เรื่องมันถ้าเป็นในทางปกติมันไม่น่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับเดี๋ยวรบกวนท่านออกมาตอบนะฮะขออนุญาตเป็นไงล่ะตัวอัดหน้าเลยประชาชนเพิ่มเติมนะแล้วยังไม่มีการตอบคำถามใดๆเป็นไรไหมเขาล่ะไม่รู้ก็เรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ผู้แทนของบริษัท China Railway No. 10เนี่ยนะครับก็เดินเข้ามาในระหว่างการสัมภาษณ์แล้วก็ดึงตัวของทางด้านคนที่กำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยออกไปจากวงสัมภาษณ์เลยคำถามนี้ยังตอบไม่ทันเสร็จเลยนะครับแล้วก็บอกว่าคือไม่ได้จริงต้องใช้เวลาตรงนี้เนี่ยในการจ่ายเงินให้กับผู้ที่มารับการเยียวยาแล้วก็เดินจูงมือแล้วเดินดึงออกมาเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้ดูภาพเพิ่มเติมก่อนว่าตอนนี้สามารถที่จะให้ดูด้านไหนได้ไหมนะครับแบบนี้ลงเลย
นะคะก็อยู่ค่ะทำงานในชั้นเดินจุงมือมาแล้วบอกว่าเราจะต้องไปจ่ายเงินให้กับประชาชนที่เป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ที่บาดเจ็บอยู่นะคะเดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยทางสื่อเองเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวให้เขาดำเนินการไปก่อนแล้วก็เรายังคงต้องก่อนดำเนินการในอีกหลายเรื่องหลายประเด็นที่ตอนนี้ทั้งสังคมหรือสื่อมวลชนต้องบอกว่ามีคำถามมากมายเหลือเกินคำถามต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้มันมีคำถามเข้ามาเดี๋ยวไปตรงนู้นกันดีกว่านะครับเราจะได้ภาพในมุมกว้างขึ้นนิดหนึ่งนะครับเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับพาร์ทของผู้เสียหายก็ยังอยู่ตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของบางส่วนนะอันนี้เป็นบางส่วนนะครับที่มารอรับการเยียวยาในวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตรงช่วงบริเวณด้านหน้ากันนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่าคือทางสื่อเองเนี่ยหลายๆchannelเนี่ยนะครับหลายช่องนะก็ยืนรอยังคงยืนรอเอาง่ายๆเลยยังยืนรอดักการสัมภาษณ์อยู่นะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ด้วยกันที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับส่วนเมื่อขออภัยครับเมื่อสักครู่นี้ในระหว่างที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยก็ทางด้านของผู้แทนจากบริษัทชัยนาทเรเวย์นัมเบอร์10เนี่ยก็เดินเข้ามากลางวงสัมภาษณ์ตรงนี้แหละเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับในระหว่างที่เรากำลังสอบถามทางสื่อก็สอบถามตามหน้าที่นะครับแล้วก็เดินเข้ามาถึงเนี่ยเขาก็บอกว่าท่านครับต้องขออนุญาตมีทางด้านของผู้ที่รอรับการเยียวยามันต้องมีเรื่องของการจ่ายเงินอะไรแบบนี้แล้วก็ทางสื่อเนี่ยก็ขอเวลาอีกแป๊บนึงได้ไหมนะครับแต่ว่าทางด้านผู้แทนเนี่ยเขาก็เดินมาดึงตัวแล้วก็เดินออกไปทางอีกห้องหนึ่งเราก็อยากที่คุณผู้ชมน่าจะพอได้เห็นภาพกันอยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของการติดตามในวันนี้เนี่ยเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมนะครับก็เรียกว่าสำหรับในส่วนของการติดตามเนี่ยนะครับในวันนี้เลยเนี่ยเป็นประเด็นของการเยียวยาทั้งในส่วนการเยียวยาให้กับญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นในส่วนของการเยียวยาให้กับทางด้านของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้9 ราย 9 คนนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เห็นแป๊บๆนะว่าทางผู้ที่รับบาดเจ็บเนี่ยก็มีมาอยู่ในที่นี้ด้วยที่เราคุยกันไปในตอนต้นไลฟ์ด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่ารอดชีวิตมานะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในส่วนของการติดตามเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวน่าจะได้มีประเด็นของการดูในเรื่องของประเด็นความคืบหน้าอื่นๆเพิ่มเติมกันนะครับเรียกว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคุณผู้ชมที่หลายๆท่านที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ตอนนี้ก็มีคอมเมนต์ส่งเข้ามากันค่อนข้างเยอะนะครับสักครู่นะคุณผู้ชมก็เรียกว่าตอนนี้เลยเนี่ยหลายๆคำถามที่ส่งกันเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงหลายๆคอมเมนต์ที่ส่งเพิ่มเติมกันเข้ามาด้วยเนี่ยตอนนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะพอได้เห็นภาพกันอยู่แหละนะครับเดี๋ยวสักครู่นะคือตอนนี้หลายคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบเพิ่มเติมนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในส่วนของการติดตามในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวในประเด็นความคืบหน้าอื่นเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวขอติดต่อทางทีมงานสักครู่หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะลงไลฟ์กันระยะให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมช่วงท้ายเนี่ยเราถึงได้
จบเร็วอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวทางไทยรัฐสดจัดรวมถึงทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี32เนี่ยเราจะได้มาติดตามแล้วก็นำความคืบหน้าเข้ามารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับทราบกันนะครับก่อนลงไลฟ์กันเดี๋ยวเราไปดูรีเพลย์ในช่วงนี้พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงไลฟ์กันช่วงนี้นัตตี้เทพบรมสิงโตไทยรัฐสดจัดขอลงไลฟ์ก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ช่วงนี้สวัสดีครับ好的，我们看完了这个 reaction 视频啊，这是我看到的啊最长的一个 reaction， 这是我做的啊。那这里边啊，我们这个记者啊是非常敬业的啊，他到最后的时候还认为我的直播不足够长，还有很多问题没有问的，那让我很佩服啊。这样啊，我们先说一个题外话，从另外一个角度来先评论一下他的这个发布会一个整体的这个问题。过去啊，我们吃瓜啊，包括王志安的、肖恩的啊，这些大网红们塌方之后的公关都失败了啊，是极其失败，有的是。相对来说呀，像泰国审计署在建大楼倒塌，在这个缅甸大地震中，相关的这些责任方啊，包括泰国审计署、中铁时局啊，这个意大利公司、材料供应商啊，还有这个所有的相关的这些责任方，整体来说，公关啊是远远强于刚才我们说的那两位网红的，这就是机构。但事情啊，它是有特殊的地方，像这个大楼倒塌了，被成百个摄像头拍下了倒塌的这种惨象，你任何辩解啊，在刚发生的时候都是苍白的，都是无力的。那当然了，还有可能一些其他的原因，所以呢，这些机构啊就没有第一时间出来做这个辩解。这实际上呢，这是公关的里边，我觉得啊，这算中策啊，就是中策，他这么做是不错的啊。那当然了，可能还有更好的办法，但是他们选择的这个中策，起码是在一定程度上啊。避免了这个事情的继续的恶化啊，就是他们这个名誉的继续的恶化。当然这名誉已经没什么可谈的了，是吧？在这个事情的整个过程中啊，如果一开始就极力的出来辩解，那将是一个非常失败的公关。那么到现在为止啊，这个中科院出来2次，那么第一次呢是讲啊，我们的检测呢是没问题的，指出了官方检测的一些问题。那但是官方后来马上给他打脸了，说你这还是有问题。不管怎么说，他是在事发之后1个多月才出来的，这个影响要小多了。那这是中铁时局第2次出现在公共视野中。第一次是什么时候呢？就是张传令被捕啊，那个我们做过这个视频。这个张传令啊，他是应该说中铁时局的一个当红炸子鸡啊，这哥们儿能力还是比较强的。他看他的背景啊，他确实是从一线的施工开始干起来的，从项目经理啊，最后干到了中铁时局亚太分总啊，泰国的总经理。所以在中铁时局里边，这也算一个实力派啊，这个上升很快的，也算是干出来的。但是这个事情发生之后啊，一切的一切呢，就都转过来了，是吧？他被捕之后呢，就交了保释金啊，然后保释了，所以呢，他可以出现在这个发布会上。按照泰国法律啊，这个保释状态呢，也就是说，可以不离开特定的区域，定期呢到警察局报到啊，不接触这个案件的其他相关人员，然后配合调查。那当然，那这一次的这个委员会的会议呢，他实际上他接触了案件的其他人员了，但是呢，他是和这个翻译或者律师同时出现的啊。所以泰国法律是允许啊保释期间的嫌疑人呢参加必要的商务活动的，比如说啊与案件相关的这些说明会啊也是被允许的，如果没有特殊禁令的话啊。所以张传令啊这次出来啊，一定程度上呢可以消解一下大家对中铁时局的这种你说恨也好啊，这种憎恶也好啊，他毕竟没有跑，是吧？毕竟没有跑。实际上到目前为止啊，这个张总啊，他不能说是个替罪羊。很多人觉得，你看他
一脸的落寞是吧？那是不是替罪羊啊？因为他就是中铁时局的这个在泰国的代表啊，就是总经理啊，所以地震之后，他没有这个跑回中国啊。我觉得一个可能原因就是他总部要求他，你必须得给我坚守处理问题。还有可能呢，就可能他被限制出境了，因为他的职务就确定了他的就有实际的管理责任，你是跑不了的。法律责任按照泰国法律，你公司高管你肯定要为你公司的行为啊承担相应责任。另外在这个案件中他有多重指控啊，包括建筑质量问题，还有违反外国商业法的那个挂名股东的问题是吧，他都要替他的法人公司承担责任的。所以留在泰国有可能的是中铁时局的领导要求你留下来，必须留下来，哎，辛苦了啊，处理这个事宜啊，我们做你的 backup 怎么样的，各种许愿你必须给我盯住。然后呢，他确实是也有这个权利来解决事，因为很多的这些财务授权啊什么的可能都需要他来做。如果他逃回国，那这个事情就大发了，你知道吧？他这个中铁时局啊会面临更大的这种法律和声誉的风险。所以在案件发生之后啊，我觉得啊，泰国政府应该也不傻。如果张传令第一时间没有出境，那很快可能就会被限制出境啊。我觉得作为泰国来说呢，这么一个旅游国家，对于这个机场的这些限制、离境的限制是抓的比较严的。那么中国武汉的那个分尸狂魔啊，他在作案之后早晨离开了出租屋，到了上午要从机场出境的时候啊，廊曼机场吧，就被限制出境了。这个消息是很快的，很快识别了他的身份，根据他的租房协议找到他的护照号，然后就在机场发了限制令。所以张传令啊，我觉得更多的可能不是因为他限制的出境，而是因为这个事儿啊确实比较大。而且呢，张传令他负的主要还是法人公司的这个责任，是吧？他个人至于在里边签了多少不该签的字，那是另说的啊，都是职务的犯罪，如果有的话啊。所以目前来说呢，配合调查能减轻法律责任，关键是呢，它也能降低一部分就是中铁时局啊它的名誉的进一步的损失。你说这样一个必须承担实际责任的高管，他确实不是说替罪羊。所以在这个发布会上呢，因为他不懂泰语，他完全就靠他的律师啊，或者说他的翻译来替他发声。这是我印象比较深的张传令啊第二次出现在公共视野里边。那么这个事情啊，整个采访过程中啊，最后这个主持人很厉害的啊，就刚才那个戴着帽子那个泰国小哥记者，我做 reaction 做过2-3期他的这个视频了。那么这里边讲了一个什么呢？就是这次会议的主要目的是发放人道主义的慰问金啊，多少钱呢？每个人呢是大概是100万泰铢吧，我印象中是。然后呢，受伤的呢是20万，好像是啊。那么除其他的话就是合资方啊，希望这个事情就在这个话题范围内。但是后来啊，这个记者问的时候就完全跳出去了。你这个事情呢，牵手一方呢是泰国的司法部啊，让这个泰国的律师工会和权利什么公平保障部啊，就那位女士，然后呢和这个合资企业一块来做，还有一个其他的司法部派出的这个代表啊，成立这么一个委员会来处理这个事儿。总体来说呀，这个发布会也算一次公关啊，因为确实是还没有结论，说明到底谁负什么责任还没有调查出来。在这个情况下呢，先行拿出一部分这个资金进行援助，对于这个中铁时局也好，对于泰国的这个意大利公司也好，对他们的形象是有一定挽回的啊。当然这种挽回呢也是比较无力的。不管怎么说呢，这种处理方式啊也属于一种常规的方式啊。航空公司呢空难也有类似的这个处理方式。在马来西亚的 MH370 航班啊，到现在为止其实还没有赔偿完。到现在为止啊，我觉得泰国审计署大楼倒塌的这个赔偿啊，是远远强于马航370那个赔偿的。就是空难的赔偿啊，当然更复杂，但是
再比较说啊，1个月之后就发了慰问金，因为理论上啊，像一个飞机就是说失踪了几个月之后，这个人肯定是不存活了。那失踪了之后，他这个手续是非常复杂的啊，可能也是他们行业的惯例。这个建筑呢相对看来灵活一些，所以就给已经确认了继承人的遇难者发放了这个慰问金。所以这个情况下呢，我觉得还算是说得过去。所以我们还在说公关，就是目前来说呀，中铁时局也好啊。包括泰国审计署就不说了，它是政府部门，它也不能说什么。整体来说，这个公关是合格的啊，比起我们肖恩老师、王志安老师来说，还是比较合格的。那当然，这个最后啊，实际上这个采访后区啊是有点戏剧性的。就这记者刚才戴帽的小哥说呢，发布会结束了。挨个跟遇难者家属啊拍这个合影照片，就是送这个慰问金嘛。这个慰问金啊是不影响后边这个赔偿的啊，就后边打官司该赔多少钱，那该照样去弄。这个呢就是先行赔付的人道主义慰问金，就是挽回他们这个企业形象损失的这么一个举动啊。应该说你不能叫慈善吧，也是他们这么一个就这个年轻的小哥讲的啊，就是说，注意到有很多家庭比较困难啊，然后司法部牵头把这个钱发了，要1个月左右把这事儿做完。那这事弄完之后啊，实际上记者正要追问关键问题的时候呢，中铁时局代表啊就直接走过来了，是因为说以这个要给这个受害者家属发放赔偿为理由呢，就强行把这个受访的人给拉走了，就是让人比较疑惑，因为感觉到问的问题越来越多，你说的越多，可能错误越多，所以这就涉及到一个责任问题。那个这个情况下呢，就要推脱责任了，是吧？当问到这个设计修改啊、材料选择这些关键问题的时候，受访者呢基本上都推说这不是我们承包商的职责我们只是按图施工，是吧？特别强调什么结构图啊、这个建筑图啊，还有这些，所以总承包商。你难道不应该对这些质量把关吗？你是有这个责任的所以这个推的呢是有点勉强但是这个理由呢也只能这么提这个理由。另外呢，有一个记者说呢，说发出了700份的询问文件。大家知道这个在不同的国家、不同的地区就是这个商询函它叫法不一样，就是施工企业和甲方之间会有一个函件的这个来往。一定要留书面的呀 ，email 都不一定行的往往是要打印出来盖章递交给他说，这个通道它是宽了窄了是吧？这个门怎么样的？你这个电梯它的墙它的结构行不行？每一次修改都需要留这个文件，说有700多份询问文件，700多份，按照我个人经验来说吧，是有点多，但是如果把所有的细节都算上，其实差不多。施工几年的话呢？可能列的比较细是比较多的，那么那700多份文件呢？他认为主要就是设计图之间的矛盾，这么多的这个询问文件，是不是项目管理也比较混乱？大家知道那个设计公司已经跑了，设计公司已经跑了，设计公司呢是主要问题，看来设计公司问题很大。那么现在呢，就是什么监理签名那些东西呢，就是那个。合资方的那个代表就意大利那个就是意方公司，虽然是个泰国人，就是要不就是不知道，要不就不是我们职责，就是这种回答还是很难让人信服的。所以这个事件真的不仅仅是一个建筑事故更是对于中国企业在海外的整体形象会有非常深刻的影响。而且这个事儿只是一个开头，就跟我们讲。董小姐出了一个董小姐，马上就出来一个山东有55个男士有子宫患了子宫肌瘤，紧接着又扒出来重庆大学的这个副院长跟女儿这个写假论文的事挂名的事，这样的事情越扒越多呀。按照就是合作这个联营单位的这个代表话说呀，当时进入楼里边施工的有10家承包商，这个楼已经到了最后的时候了。大家知道封顶了，玻璃幕都挂上了。你像那会儿接近完工了，什么电梯肯定已经装完了，空调呢也基本上装完了，消防更不用说了，
给排水啊、照明啊这些强电弱电的基本上都完工了，剩下的就是装修，甚至装修都进行了一部分了。所以这次啊，就是109人里边呢，有相当一部分其实是这些合作单位的人，这些人呢有很多员工呢来自缅甸啊，来自老挝，所以他这个过程中啊，就是确认继承人啊，确认这个身份，确实是需要花点时间的。那么在这个过程中呢，实际上我觉得呀，这个责任啊，很有可能最后是333开，设计的30%多，施工的30%多，什么材料啊，这个甲方啊，这些责任就是他会各打几十大板啊。那么审计署的领导，那就看泰国政府之间的这些勾心斗角，这些博弈了啊。如果比如说啊，这些设计方呢，很有可能呢会承担更大的责任，就是什么呢？因为这个设计方的这个公司，它的整体实力它确实是比较低的，明显的就是一个不能叫挂靠吧，是一个比较小的设计公司，它背后呢可能通过某种关系拿到了这个楼的设计，就是泰国内部的贪腐问题。那么如果这种斗争啊，泰国的反腐能够比较往前走一步，那很有可能呢，这个设计公司会占1半左右的责任。但是啊，我毕竟没拿到图纸，是吧？我也很多朋友，包括 YouTuber 评论的，都是基于自己的认知来看的啊。那么从泰国电视台做的这个3D 模型上，那他们可能有部分的这个图能看到啊，确实是下边的支撑啊，就是很细的。另外呢，核心筒的修改到底是怎么个改法，也可能需要进一步讨论。施工是确定肯定是有问题的啊！我们看到现场那个很多水泥啊、混凝土就成了齑粉了，就是就没有个整体的东西，很多东西全碎了，那灰尘也非常大，就是因为碎了嘛。在土耳其地震之后啊，我们也给大家介绍过，土耳其地震的时候呢，有不少楼呢是整体倒的，就是地基出问题了，然后或者呢首层出问题了，它倒了之后呢，倒的时候呢其实是整体倒的，不像泰国的楼整体酥了那么掉下去的。那么倒了之后呢，它会进一步的这个就是折叠了，就是往下压，那个楼还算是完整的，起码这个就所有的这个承重结构看起来呢，它都平行着完整的，它有折断，但是没有碎。而审计署的大楼它全碎了都，你看最后30多层楼高，倒了之后就是一个堆，它甚至没有一个结构的样了，这个就让人太匪夷所思了。所以施工肯定也要占相当责任。再一个呢，就是材料方，看起来呢最先找到的材料方是钢筋，那混凝土呢？这混凝土其实就是甲方施工方的这个责任了啊。所以我猜哈，咱就瞎猜，可能很有可能呢各打50大板。那至于审计署的领导那2位泰国记者已经起诉了泰国审计署的领导，会不会真正的处理他们，这就太难说了啊。另外这里边还有泰中关系。一个是泰国政府的勾心斗角，这种反腐到底，因为泰国审计署是很超然的这么一个单位很多人都不敢得罪他，是吧？那另外一个呢，就是中泰关系那一带一路就不用说了很多时候像这些今年2025年对中铁系统来说，尤其是中铁时局，这是一个关口为什么呢？你影响了上面的大事你想想。太惨了，这个楼轰然倒塌，在几十个上百个摄像头的这个拍摄下，冲击力太大了。就所有的中国制造，不叫中国制造，中国建筑、中国建设都会被打上这个问号。它会不会再来地震就塌呀？泰国呢，大家知道，在图纸审查的时候它实际上对地震的考虑并不太多的。泰国的防震等级各方面，因为泰国没有大地震一直。这次也不大呀，才4级5级地震嘛，是吧？所以到现在为止，我觉得在 DSI 没有做出调查结论之前，在这个整个这个调查，那么先行赔付给一个不叫赔付先支付这个人道主义慰问金，总算是在这个事故中让我们能看到遇难者家属能得到一丝慰藉我们也希望这个调查结果尽快出来。尽快出来，以平息就是泰国人对于中国这种，不能叫意见就是这种民愤
啊。另外一个呢，就是说，也希望啊给这些遇难者家属一个交代啊，好吧？这就是今天的视频，谢谢大家收看，我们下次再见，拜拜。